งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยากผลตอบแทนที่สำคัญย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ความปิติชุ่มชื่นใจที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดีมีความเจริญประการหนึ่งกับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้นอีกประการหนึ่งผลตอบแทนเช่นนี้เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้วย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและประเสริฐกว่ายศศักดิ์อำนาจและประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนักครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็นเพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้วก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว5, 4, 3, 2, 1ผลงานทางวิชาการเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดจัดรายการเสียงตามสายด้วยกิจกรรมดีเจรุ่นเยาว์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 โดยจัดประสบการณ์จริงและเสนองานผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนำเสนอผลงานโดยนางสาวเบญจวรรณจินาตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสตูลจังหวัดสตูลค่ะมาเถิดมาเรียนรู้ฟังครูสอนหยุดเล่นก่อนได้ไหมเด็กๆจ๋าจัดรายการเสียงตามสายหญิงชายมาฟังเถิดฟังอย่ารอช้ามาเร็วไวมีหลากหลายรายการทั้งรื่นเริงภาคบันเทิงทั้งความรู้ดูสดใสดีเจรุ่นเยาว์เทศบาล1เสียงก้องไกลสำราญใจชวนมาฟังจะนั่งเพลินวันนี้ขอนำเสนอรายการเสียงตามสายกับการพัฒนาทักษะการพูดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 จำนวน 22 คนด้วยกิจกรรมดีเจรุ่นเยาว์ช่วงมื้อเที่ยงบันเทิงในช่วงเวลา 11:40 นาทีถึงเวลา 12:20 นาทีหลังพักรับประทานอาหารกลางวันโดยมีนักเรียนจัดรายการจำนวน2คนต่อ1รายการรวมทั้งหมด11รายการเด็กๆทุกคนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาติดตามฟังกันได้เลยค่ะรายการที่ 9 News Day เป็นรายการที่แจ้งข่าวรอบบ้านเมืองไทยให้ผู้ฟังทันข่าวทันยุคและรู้รอบด้านค่ะดำเนินรายการโดยเด็กชายณัฐพงษ์ใจพรหมเมืองและเด็กชายธนกฤษศรีนวลขาวแดงร่วมแรงศรัทธามันพัฒนาให้ทอหนึ่งก้าวไกลโรงเรียนดีเป็นสีแห่งไทยทุกคนภูมิใจเทศบาล1ของเราวินัยดีสิ่งนี้ตรึงอยู่มีวิชาความรู้คุณธรรมเลิศล้ำกีฬาเด่นเตือนซ้ำเป็นโรงเรียนของชุมชนการศึกษาพัฒนาเด็กไทยบ่มจิตใจเพื่อให้
งามความรู้คู่ความดีทุกอย่างสมนามเทศบาลเมืองสตูลไทยเป็นไทยเพราะได้เราช่วยกันสร้างฝันเกียรติศักดิ์ไว้ลายให้ระบือเราคือคนไทยยิ่งใหญ่กว่าใครเราชาวขาวแดงขาวแดงร่วมแรงศรัทธามันพัฒนาให้ทั่วหนึ่งก้าวไกลโรงเรียนดีเป็นสีแห่งไทยทุกคนภูมิใจเทศบาลหนึ่งของเราวินัยดีสิ่งนี้ตรึงอยู่มีวิชาความรู้คุณธรรมเลิศล้ำกีฬาเด่นช่วยเน้นหนุนนำเตือนซ้ำเป็นโรงเรียนของชุมชนการศึกษาพัฒนาเด็กไทยบ่มจิตใจเพื่อให้ดีงามความรู้คู่ความดีทุกอย่างสมนามเทศบาลเมืองสตูลไทยเป็นไทยเพราะได้เราช่วยกันสร้างฝันเกียรติศักดิ์ไว้ลายให้ระบือเราคือคนไทยยิ่งใหญ่กว่าใครเราชาวขาวแดงโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันติยารามตั้งอยู่เลขที่ 81/1 ถนนเรืองฤจรูญตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายนิยมมัชรินทร์ดำรงตำแหน่งในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาและนางสาวปัญญลักษณ์สุวรรณรัตน์ดำรงตำแหน่งในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันติยารามดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่าส่งเสริมวิชาการสืบสานคุณธรรมก้าวล้ำเทคโนโลยีมีสัมพันธ์กับชุมชนอีกทั้งมุ่งเน้นปรัชญาในการสร้างคนดีมีความรู้ผู้สังคมเหล่านี้หลอมรวมจนโรงเรียนเกิดความเป็นอัตลักษณ์ด้านความเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสองศาสนาเพิ่มคุณค่าความมีคุณธรรมและเพื่อมุ่งก้าวสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันติยารามให้มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดีรู้เท่าทันเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของสังคมมีทักษะการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างผสมกลมกลืนของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและสากลซึ่งมีสีประจำโรงเรียนคือสีแดงและสีขาวสีแดงหมายถึงความมั่นคงปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ความสง่างามมีดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกกาหลงพนักงานครูเทศบาลพนักงานจ้างและบุคลากรรวม24คนมีนักเรียนจำนวน262คนมีอาคารเรียนทั้งหมด4หลังคือ 1. อาคารราชพฤกษ์ประกอบด้วยห้องอำนวยการห้องคอมพิวเตอร์ห้องศาสนาพุทธห้องศาสนาอิสลามห้องนาฏศิลป์ห้องสุขศึกษาพละศึกษาและห้องพัสดุ 2. อาคารดอกกาหลงประกอบด้วยห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ห้องพยาบาลห้องวิชาการห้องโสตทัศนูปกรณ์และห้องพักครู 3. อาคารดอกหางนกยูงประกอบด้วยห้องสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยห้องปฏิบัติการทางภาษา
ห้องประชุมห้องวิทยาศาสตร์ห้องสมุดและห้องศิลปะและ 4. อาคารอเนกประสงค์ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมกีฬาวันขึ้นปีใหม่วันแม่แห่งชาติวันไหว้ครูการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเหล่านี้เป็นต้นโดยมีการแบ่งฝ่ายบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานบุคคลบริหารโดยนายนิยมมัชรินทร์ผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณบริหารโดยนางสาวปัญญลักษณ์สุวรรณรัตน์รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 3. ฝ่ายบริหารงานวิชาการบริหารโดยนางสาวสุธาทิพย์ขาวทองและ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไปบริหารโดยนายสมชายบัวเนี่ยวปัจจุบันโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ซึ่งสอดแทรกด้วยโครงการหรือกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพซึ่งประกอบด้วยโครงการหรือกิจกรรมต่างๆคือกิจกรรมด้านวิชาการด้านกีฬาหรือนันทนาการต่างๆกิจกรรมทางศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมและกิจกรรมอื่นๆอาทิการส่งนักเรียนเข้าร่วมอบรมหรือการรณรงค์ต่างๆจากการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวข้างต้นส่งผลสะท้อนสู่ภาพความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนอาทิรางวัลและผลงานดีเด่นของโรงเรียนประกอบด้วย 1. รางวัลโรงเรียนพระราชทาน 2. รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับทอง 3. ได้รับการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษาระดับดีจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบ 2 และรอบ 3 4. รางวัลการบรรยายธรรมโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 5. รางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศในการแข่งขันนักเรียนคนเก่งกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจากโครงการนักเรียนคนเก่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 6. รางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันนักเรียนคนเก่งกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจากโครงการนักเรียนคนเก่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรวมถึงรางวัลและผลงานดีเด่นของผู้บริหารและครูมากมายหลายรางวัลด้วยกันจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยยึดมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดให้เป็นมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครอบคลุมระบบการจัดการศึกษาและสอดคล้องให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเพื่อรองรับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทุกๆ 5 ปีสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเด็กชายณัฐพงษ์เจริญเมืองหรือดีเจเจครับและผมเด็กชายธนกิจศรีนนท์หรือดีเจมิวครับจากโครงการเสียงตามสายกระจายข่าวโดยดีเจรุ่นเยาว์ชั้นป .5 ทับ 2ช่วงมื้อเที่ยงบันเทิงส่งกระจายเสียงจากห้องประชาสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามจากคลื่นวิทยุ FM 1 เมกะเฮิรตซ์กับรายการ News Day ก่อนที่พี่ทั้งสองคนจะเปิดรายการนะครับพี่ก็มีสำนวนสุภาษิตมาฝากน้องๆกันด้วยแต่สำนวนสุภาษิตที่ว่าคือสำนวนอะไรครับจริงๆน้ำผึ้งหยดเดียวครับหมายถึงอะไรครับเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับวันนี้พี่มีข่าวฝากน้องๆคือปัตตานีนำรถระดมช่วยชาวบ้านครับเมื่อวันที่ 4 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปัตตานีทั้งในพื้นที่อำเภอยะหญิงอำเภอยะลังและอำเภอหนองจิกเริ่มคลี่คลายเกือบเป็นปกติแล้วหลังจากที่น้ำจากตอนบนสู่แม่น้ำจังหวัดปัตตานีเริ่มลดลงคลี่คลายเกือบเป็นปกติและฝนหยุดตก
หลายวันทั้งในระดับน้ำไหลหลายพื้นที่ลดลงเหลือเพียงพื้นที่ราบลุ่มและที่ริมแม่น้ำปัตตานีในพื้นที่ชุมชนวังเก่าบริเวณถนนวังหลังวังตำบลจาวังติกอเขตเทศบาลปัตตานีที่ยังถูกน้ำท่วมสูงประมาณ60 เซนติเมตรยังต้องอาศัยอยู่ในน้ำส่วนถนนต่างๆเริ่มคลี่คลายแล้วมีเพียงตะไคร่น้ำที่เกาะอยู่บนถนนและซากพืชสัตว์และขยะเท่านั้นตอนนี้น้องๆคงเริ่มเบื่อกันแน่นอนเลยงั้นน้องๆไปฟังเพลงกันก่อนเลยครับชื่อเพลงเมืองคนดีผู้ขับร้องคิดพงศ์ศรีมาศครับสินทรัพย์นานาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเรื่องคนดีทั่วโลกรู้บอกกล่าวใหญ่เล่าเรายังมืดมัวก็คนบางคนชอบประพฤติแปลกยอมซื้อยอมแลกแซงแทรกเพื่อตัวทำการใดต้องตัดลัดพันปัวไม่นึกเกรงกลัวฟ้าดินปู่ย่าตายายของเราท่านเฝ้าถนอมทุกสิ่งทรัพย์จากน้ำและสินในดินให้เรามีกินจนตายอยากขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันสร้างสรรค์ทำงานด้วยหัวใจให้ไทยก้าวเดินอย่างสะอาดและโปร่งใสเพื่อลูกหลานของเราเขาจะได้ภูมิใจและพร้อมก้าวไปไม่หยุดยั้งและยั่งยืนอันเมืองไทยมีสินทรัพย์นานาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเรื่องคนดีทั่วโลกรู้บอกกล่าวใหญ่เล่าเรายังมืดมัวก็คนบางคนชอบประพฤติแปลกยอมซื้อยอมแลกแซงแทรกเพื่อตัวทำการใดต้องตัดลัดพันปัวไม่นึกเกรงกลัวฟ้าดินปู่ย่าตายายของเราท่านเฝ้าถนอมทุกสิ่งทรัพย์จากน้ำและสินในดินให้เรามีกินจนตายอยากขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันสร้างสรรค์ทำงานด้วยหัวใจให้ไทยก้าวเดินอย่างสะอาดและโปร่งใสเพื่อลูกหลานของเราเขาจะได้ภูมิใจและพร้อมก้าวไปไม่หยุดยั้งและยั่งยืนไปต่อกันช่วงที่2กันเลยครับบทเพลงที่จะมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเมืองคนดีเป็นเพลงจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติงั้นไปฟังข่าวกันต่อเลยครับส่วนในพื้นที่ระดับน้ำยังท่วมอยู่คือในหมู่บ้านพื้นที่ตำบลลูโปกอำเภอบาราฮะและตำบลปาการารังอำเภอเมืองระดับน้ำ70 เซนติเมตรยังต้องใช้เรือในการสัญจรส่วนบนถนนในหมู่บ้านระดับน้ำ30-50 เซนติเมตรถนนหลักเริ่มคลี่คลายแล้วและมีเศษดินโคลนขยะและน้ำขังส่งกลิ่นเหม็นท
ทำให้มลภาวะนอกจากนั้นชาวบ้านถูกน้ำมานานกว่าครึ่งเดือนเดือดร้อนเป็นโรคผิวหนังทั้งเม็ดตุ่มคันและน้ำกัดเท้าขณะที่ทหารปัตตานีนำแพทย์ทหารและร่วมกับท้องถิ่นและประชาชนร่วมกันทำความสะอาดถนนและนำ EM มาเทบริเวณที่ยังท่วมอยู่ไม่ให้น้ำเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นนอกจากนี้ให้ได้การรักษาชาวบ้านที่มีอาการโรคผิวหนังกว่า100 คนพร้อมแจกยาทาส่วนพื้นที่การเกษตรที่ปลูกต้นอ้อยและพืชผักสวนครัวเกิดความเสียหายรากเน่าตายกว่า 3,000 ไร่จบข่าวแล้วนะครับพบผมเด็กชายรัตพงษ์เทวเมืองหรือดีเจเจครับและผมเด็กชายธนกิจศรีวชาหรือดีเจมิวครับสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมที่พี่บอกน้องๆมาเมื่อกี้นะครับคือตัดต้นไม้ทำลายป่าไม่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติน้องๆควรอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับแต่ก่อนเป็นรายการน้องยังจำสำนวนสุภาษิตกันได้ไหมครับน้ำพึ่งหยดเดียวหมายถึงเรื่องเล็กกับเป็นเรื่องใหญ่ครับผมเด็กชายณัฐพงษ์เจริญเมืองหรือดีเจเจครับและผมเด็กชายธนกิจศรีวชาหรือดีเจมิวครับกับรายการ News Day ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเป็นอย่างไรกันบ้างคะคงสนุกสนานและได้รับความรู้กันเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะกับการฟังรายการเสียงตามสายในรายการที่ 9 News Day เรื่องราวข่าวน่ารู้จะช่วยให้เด็กๆรู้รอบรู้ทันรู้จริงต้องฟัง News Day ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังตลอดรายการและร่วมเป็นกำลังใจให้กับดีเจรุ่นเยาว์ได้มุ่งมั่นมุมานะและฝึกฝนกันต่อไปค่ะหมั่นเรียนรู้ปูทางสร้างความคิดเร่งพินิจเสริมปัญญาค่ามากหลายอ่านเขียนฟังดูและพูดทั้งหญิงชายเร่งขวนขวายสืบค้นฝึกฝนกันสวัสดีค่ะ